นึกเอาขี้เนื้อไปทิม เมื่อยจะเอาไปทิ่มสิ ไว้แต่นอนกับนอน บ่เมื่อย สิไปหรือบ่ไป บ่ไปไหมไปทิ่มไหมยังอายเมื่อยพุด สิหักไปเอากระต่อยในห้องไป แบบนี้ก็มีแห้งอยู่เอาให้ยังนี่ จัง ให้ยังเอาไปเอากันก่อน เพื่อนไปเองเอาขี้เนื้อไปทิมไป ตัวคน Bonk.